เริ่มสวัสดีครับสวัสดีครับแฟนๆรายการกัปตันอู๊ดชวนคุยนะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสเช่นเดิมนะวันนี้เรามีแขกนะ VVIP จากต่างประเทศนะมาคุยกันในเรื่องของอุตสาหกรรมพาณิชยนาวีนะครับว่ามันจะโดนเทคโนโลยีมา disrupt ไหมนะอุตสาหกรรมนี้จะมีปัญหาไหมนะแล้วมีผลกระทบอย่างไรบ้างในมิติไหนบ้างนะเราเคยคุยกันก่อนหน้านี้จากทางกัปตันสง่าจากท่าเรือแหลมฉบังนะครับเป็นท่าเรืออยู่ในท่าเรือแหลมฉบังอีกทีนึงก็คือท่าเรือแฮตชิสันเราได้คุยเรื่องพอร์ตแล้วนะวันนี้เรามาดูมุมมองจากอีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นทูตขององค์กรทางทะเลระหว่างประเทศและดำรงตำแหน่งอยู่ปัจจุบันแล้วก็ให้เกียรติแอมคอนเรานะมาเป็นมาช่วยพัฒนานักเรียนที่แอมคอนเช่นเดียวกันนะครับแต่เนื่องจากปัจจุบันเนื่องจากโควิดสถานการณ์โควิดท่านเองก็ยังติดอยู่ที่บ้านที่เดลีนะครับแล้วก็ทำงานกันให้กับองค์กรทางทะเลระหว่างประเทศออนไลน์แล้วก็เป็นอาจารย์สอนหลายมหาวิทยาลัยนะครับดังนั้นวันนี้ก็สอนก็เชิญมาทางออนไลน์เช่นเดียวกันนะครับมาพูดให้พวกเราได้ฟังกันว่าอุตสาหกรรมพาณิชยนาวีนะจะโดน disrupt ไหม disrupt คือโดนการเปลี่ยนแปลงโดยเทคโนโลยีดิจิทัลที่หลายๆอุตสาหกรรมเจอนะครับเทคโนโลยีดิจิทัลด้านเทคโนโลยีอื่นๆเช่นรถยนต์โดน disrupt เช่นเดียวกันนะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบธุรกิจรูปแบบการผลิตรูปแบบการใช้นะทำให้รถยนต์เดิมๆที่ใช้เครื่องยนต์นั้นมีแนวโน้มจะลดน้อยลงเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมทางด้านของการผลิตรถยนต์ก็มีการกระทบอุตสาหกรรมอีกหลายๆอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นทางด้านของพาณิชยนาวีเองก็เป็นหนึ่งอุตสาหกรรมเรามาดูกันว่าระบบดิจิทัลหรือทางด้านดิจิทัลเทคโนโลยีที่เข้ามาที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในมิติไหนบ้างจะเข้ามากระทบอุตสาหกรรมพาณิชยนาวีซึ่งอุตสาหกรรมพาณิชยนาวีอย่างที่เราทราบก็มีการเดินเรือมีท่าเรือนี่ท่าเรือเราคุยแล้วก็มีอู่ต่อเรือนะแต่วันนี้นะเราก็จะเน้นไปที่เรือมากซะหน่อยแต่ถ้าเกิดว่านะทางผู้ชมแฟนๆรายการนะถามนะมีข้อสงสัยที่เกี่ยวกับพาณิชยนาวีถามมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปลเป็นภาษาไทยนะวันนี้เนื่องจากสปีกเกอร์เราเป็นภาษาคนต่างชาติผมพยายามแปลนะเป็นภาษาไทยนะเป็นเซกชันไปเพื่อให้แฟนรายการกัปตันอู๊ดนั้นเข้าใจอย่างถ่องแท้นะฮะแต่ท่านเองก็สามารถสอบถามได้นะครับถ้ายังไม่เคลียร์ผมก็มีหน้าที่ในการที่จะชวนท่านกัปตันบูทาเลียคุยวันนี้นะครับชวนทูต IMO มาคุยกันนะครับผมคิดว่าก็จะน่าจะได้เวลาแล้วแอดมินเชิญท่านขึ้นมาเลยครับ Good afternoon, everybody. Good evening. Good evening. Good evening. Thank you, Captain Butalia. Thank you very much that join us and to share your knowledge and experience. So, topic for today, Captain, is very important to the all industry actually, not just maritime industry, like a vehicle industry also. Big impact about technology change and disrupt. So the trend of the vehicle become EV, we call EV, electrical vehicle. Ship also, we want to talk today that to what you call to talk to you that related to maritime industry. So in your idea, the digital technologies, how much impact to this industry? Please give the picture, Captain. Yes, sir. Thank you, sir. Thank you for calling me, and always a pleasure. So the PowerPoints will come up, or yeah, can come up. You want to show PowerPoint, right? Okay. Yeah. Yes. So I think there is no choice but to adopt digitalization. There is no choice, and COVID has increased or accelerated the pace. That is my opinion. But yes, we have to be careful.
because the challenges are two. One, the training of people, because the way technology is advancing, we cannot cope up with the training. And second is the regulations. The way technology is advancing, we are not able to cope up with the regulation. A lot of countries you see today are looking into how to regulate digital giants. Australia had a problem with Facebook because they don't want the news to be shared, etc. So same way in the shipping, we are facing this challenge. Okay, thank you, Captain. I will translate, summarize in Thai. ซึ่งทางกัปตันบูเทเลียบอกว่านะอุตสาหกรรมอื่นๆก็ได้รับการท้าทายchallenge ก็คือผลกระทบนะมีความท้าทายรออยู่มีปัญหารออยู่ว่างั้นนะไม่ว่าจะตอนนี้หลายๆประเทศก็ปวดหัวกับเรื่องของโซเชียลมีเดียในการคือกฎหมายมันตามไม่ทันนะอุตสาหกรรมของพาณิชยนาวีเช่นเดียวกันนะในมิติ2มิติด้วยกันนะที่กัปตันแกเน้นก็คือมิติของเรื่องคนพอเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วมากเนี่ยไอหลักสูตรการจัดเรียนการสอนการเทรนคนอะไรต่างๆตามไม่ทันตามเทคโนโลยีไม่ทันเพราะฉะนั้นประเด็นนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากอีกประเด็นหนึ่งก็คือกฎหมายหรือ regulation หรือกฎระเบียบตามไม่ทันเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีมาเร็วล้ำหน้าจนกฎหมายนั้นตามไม่ทันก็หลายๆประเทศไทยเราก็โดนเหมือนกันนะเหมือนกับทางเขาเรียกอะไรนะธุรกิจพวก Grab พวกอะไรต่างๆพวกนั้นเนี่ยซึ่งกฎหมายไทยก็ตามไม่ทันเช่นเดียวกันนั่นคือปัญหาหลักๆเลยตามกัปตันบูเทเลียที่ได้อ้างถึงว่ามันกระทบเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมพาณิชย์นาวีเราก็โดน2ตัวนี้เรื่องการพัฒนาคนให้ทันเทคโนโลยีและในเรื่องของการพัฒนากฎระเบียบให้ทันเทคโนโลยี Yes Captain Yes sir. Next slide please. Yeah, so if you see we put shipping 1.0 to 4.0 because everybody is not talking about the new revolution, and that is about the digital revolution. So if you see on the screen, we don't need pirates. There are people who can hack the system and take away your data, and that's your biggest challenge. Captain Chalo. ก็แกก็บอกว่าชิปปิ้งก็คืออุตสาหกรรมการเดินเรือเวอร์ชันตั้งแต่ 1.0 จนถึง 4.0 นะซึ่งอันนี้ก็เหมือน Thailand 4.0 นั่นแหละครับก็เหมือนอุตสาหกรรม 1.0 ถึง 4.0 เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากและปัจจุบันนี้นะคนที่จะมามีบทบาทและก็เป็นความเสี่ยงก็คือทางด้านของแฮกเกอร์นะเพราะว่าเราใช้ 4.0 เราได้ดิจิทัลเพราะฉะนั้นไซเบอร์ซิเคียวริตี้อะไรต่างๆพวกนี้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีความเสี่ยงด้านนี้แล้วเกิดขึ้นนะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าในประเด็นต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีอะไรบ้างก็จะให้กัปตันบูเทเลียให้ข้อมูล Yes Cap Yes sir. Next please. Yeah, so this is what they are saying. Digital data sharing for enhanced decision making covers maritime. So there is a new topic now in the universities, and there is a book called Maritime Informatics. And in the universities, they are teaching about maritime informatics. That means information data, but standard data, so that a good decision can be made. So that standard and quality data. Good example I'll give you later on weather reporting, but for now that is what I want to say. ก็คำหนึ่งนะที่กัปตันเขาไฮไลท์ก็คือ Maritime Informatics นะซึ่งมันเป็นข้อมูลที่ได้รับการคัดกรองแล้วนะมันไม่ใช่ข้อมูลดิบเหมือน data ว่างั้นเด้อแล้วเอาข้อมูลเนี้ยมาใช้ประโยชน์มากเดี๋ยวแกจะมาดูแกก็จะมีรายละเอียดมาว่าไอ้ Maritime Informatics เนี่ยมาทำอะไรบ้างมันคืออะไรยังไงนะครับโอเคครับ Yeah, so like we were said, the fourth industrial revolution that is about technology. So next please. Yeah, so the main thing here is I will not go into all the details. The main thing here is along with the line sharing data increases new perspective of situational awareness, because our industry is dealing with ships, and to increase better decision making and situational awareness, sharing data, but sharing standard data. That means what you can see sitting in Thailand, I can see sitting in India, and able to make a proper decision. That is what the whole concept or objective is. Alright.
ซึ่งในประเด็นเรื่องของการใช้ข้อมูลการแชร์ข้อมูลนะครับมันเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นยุคข้อมูลนะยุคของข้อมูลนะครับในการที่จะมีการใช้การใช้ข้อมูลมาเกิดประโยชน์กับอุตสาหกรรมพาณิชยนาวีนะครับเพราะฉะนั้นมีการเปลี่ยนแปลงด้านนี้ก็คือ new perception ก็คือมีการรับรู้ในเรื่องของ situation awareness คือสถานการณ์การรับรู้สถานการณ์นี้ใหม่ภายใต้บริบทใหม่ด้านของข้อมูลแล้วก็ทางด้านพาณิชยนาวีเราใช้ข้อมูลด้านนี้มากๆนะครับไม่ว่าเรืออยู่กลางทะเลเองนะมีการติดต่อสื่อสารระหว่างเรือกับฝั่งเรือกับดาวเทียมนะครับเรือต่อเรือนะคู่ค้าอะไรต่างๆพวกนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะมีบทบาทสำคัญถ้ามีการเปลี่ยนแปลงด้านดิจิทัลเทคโนโลยีแล้วจะเข้ามามีการเปลี่ยนแปลงสำคัญ yes Cap Yeah, next please. So we have seen during the COVID, that pandemic has turbocharged. That means everybody is now depending only on digital technology, and you can see the ships audits, inspections are happening, remote audits, and I think this will be a new normal and new opportunities because people like yourself will look training in a different way. You will have to realign with the new challenges, and the same with the ship operations. There will never be the same way what it was. People will never travel the same way. Thank you. Okay, thank you. ซึ่งประเด็นของโควิดนั้นกลายเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะเป็นตัวเร่งนะทำให้การใช้เทคโนโลยีมีมากขึ้นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมีมากขึ้นไอ้นี้จริงๆแล้วเนี่ยนะก่อนหน้านี้เราก็มีความลังเลในการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนแม้กระทั่งการประชุมหรืออะไรต่างๆแต่พอสถานการณ์โควิดบังคับให้เราเพราะฉะนั้นโควิดกลายเป็นตัวเร่งนะทำให้ดิจิทัลเทคโนโลยีนั้นไปเร็วขึ้นและคนก็มีความคุ้นเคยมากขึ้นในการใช้พวกเทคโนโลยีทางด้าน information ทางด้านข้อมูลครับ Yeah, next please. Yeah, so you can see players like Amazon have done so well. Their revenues have gone up, Yeah. and now they want to enter into the shipping market to see how they can be a bigger player in the whole thing. So many new players will come. If you see today, very surprising, the container freight rate, from Far East to UK is $14,000. Yeah. I have never heard this type of container freight rate. So I don't know how we are going to reshape the whole thing, but it's very interesting time. Yeah. But this is good thing for the shipping. Yes, the freight yes. increasing Yes. 4-5 times. So Yeah, we are so because- surprised. Actually, this Yes, is the crisis of economics under the COVID crisis. But correct, sir. And not shipping many is different empty with others. containers. Not many Yeah. empty containers now. โอเคซึ่งทางกัปตันบอกว่าอันนี้เพลเยอร์หลายองค์กรนะไม่ว่าจะเป็น Amazon อะไรต่างๆพวกนั้นน่ะเขามีเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเพิ่มเรื่องของโลจิสติกมากเลยนะการใช้เทคโนโลยีมาบริหารจัดการแล้วเขาเองก็เข้ามาสู่ทางด้านชิปปิ้งมากขึ้นนะลึกขึ้นและแกก็บอกว่าค่าเฟรทตอนนี้ของคอนเทนเนอร์เพิ่มสูงมากๆนะมีการใช้การขนส่งระหว่างประเทศและภายใต้โควิดซิทูเอชันนะมากขึ้นนะทำให้ค่าเฟรทนะของเรือคอนเทนเนอร์นั้นขึ้นอย่างมากอันนี้เราก็พูดคุยกันหลายๆสัปดาห์แล้วว่าธุรกิจเรือนั้นโตสวนกระแสนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆครับ Yeah, so one thing they said here, a shift from just in time to just in case. So more contingency planning, the new supply chain, because before we were always focusing on time, but today we are also focusing on, in case there is a problem in Thailand, where is the alternative? So just in case. Okay, good concept. ซึ่งการ supply chain เนี่ยนะก่อนหน้านี้ก็จะเล็งไปที่ให้ทันเวลานะ just in time คือมาทันเวลาอย่าสต็อกกันมากว่างั้นเนอะเอามาแล้วใช้ได้เลยนะแต่ในปัจจุบันนี้ต้องมีแบ็กอัพนั่นหมายความว่าในกรณีที่ในบางครั้งนั้นไม่สามารถทำรูทปกติได้จะต้องมีแผนเผชิญเหตุหรือเขาเรียก contingency plan นะในการที่จะว่าแผน2คืออะไรแผน B คืออะไรเพราะสถานการณ์ของโลกนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเร็วมากแล้วบางครั้งยากต่อการพยากรณ์ด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้น just in time ไม่เพียงพอแล้ว just in case ด้วย
ต้องมี backup plan ต้องมี contingency plan หรือแผนเผชิญเหตุไว้ด้วยเดียวกัน yes ครับ Yeah, thank you. Next, please. So this is the new concept. There is a book now published called Maritime Informatics. It depending on application of information system to increase the efficiency, safety, ecological sustainability of the world shipping. So they are looking into same. Efficiency is better fuel systems, resource management, safety for safety of navigation, and sustainable shipping. We only have these are the three things, and this is a subject now being taught in many universities in Europe. ครับอย่างที่บอกว่าเทอมใหม่นะ thank you captain เทอมใหม่ที่ใช้กันนะนี่เป็นศัพท์เทอมใหม่นะใครที่อยู่ในวงการเรือผมว่าน่าสนใจมากๆนะก็คือคำว่า Maritime Informatics ก่อนหน้านี้เรารู้ว่า Maritime Information แต่ Maritime Informatics เป็นยังไงมันลึกกว่านั้นก็บอกว่ามันเป็นการเอา information เนี่ยระบบ information มาใช้นะเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพขึ้นประสิทธิภาพนะด้านไหนด้านความปลอดภัยด้านการปฏิบัติงานหรือมาช่วยให้มีเขาเรียกอะไรนะสิ่งแวดล้อมมันยั่งยืนขึ้นว่างั้นนะให้มีเกิดความยั่งยืนในอุตสาหกรรมพาณิชยนาวีเพราะฉะนั้น Maritime Informatics นะก็คือการเอาข้อมูลหรือ information นั้นระบบ information นั้นมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทางด้านต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับพาณิชยนาวีทำให้ยั่งยืนขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นมีความปลอดภัยมากขึ้น yes cap Thank you. Next, please. So you can see today we are so much dependent on digital, whether IT or OT. IT is your software and OT is the hardware. So you can see the list of things from email administration, plant maintenance, manual electronics, and in OT we have the ACDIS, GPS. So we cannot isolate ourselves when saying we don't want to go digital. We are already in that phase. Over, sir. Okay, thanks. ซึ่งทางกัปตันก็เอาข้อมูลมาแชร์ว่านะปัจจุบันนั้นในเรื่องของการทำงานด้านพาณิชยนาวีนะก็มีในเรื่องของ information technology ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะไม่ว่าจะเป็นการใช้อีเมลสื่อสารระหว่างเรือกับท่าระหว่างเรือกับโอเปอเรเตอร์ระหว่างเรือกับฝั่งระหว่างเรือต่อเรือนะเติร์ดปาร์ตี้อะไรต่างๆพวกนั้นนะเพราะฉะนั้นด้านนี้ก็บอกมีความเสี่ยงอะไรอ่ะในเรื่องของการเงินเดี๋ยวจะมาพูดว่ามันมี Cyber Security มันแฮ็กแล้วเงินหายไปตั้ง 200-300 ล้านดอลลาร์นะนี่บริษัทใหญ่เดี๋ยวมาว่ากันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับส่วนในเรื่องของ Operation Technology หรือ OT นั้นนะก็เราใช้อยู่แล้วก่อนหน้านี้ก็มีการใช้นะ Audition พวกนี้แต่เราจะใช้เพิ่มขึ้นเช่นแผนที่ต่างๆเมื่อก่อนหน้านี้ก็เป็นกระดาษแต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นแผนที่อิเล็กทรอนิกส์นะแล้วในเรื่องของอุปกรณ์ช่วยในการเดินเรือGPS บอกนำทางหรือข้อมูลต่างๆพวกนั้นที่ใช้ในการบริหารจัดการบนเรือด้านเดินเรือก็มีมากขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้มีความเสี่ยงอะไรถ้าเกิดว่าระบบเนี้ยมีปัญหาแล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยล่ะเรื่องของปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินนะครับนั้นเข้ามาเกี่ยวข้องรวมทั้งอาจจะมีปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมเช่นเดียวกันเพราะเมื่อสิ่งเหล่านี้นำไปสู่ความไม่ปลอดภัยแล้วเรือมันอาจจะไปเกยตื้นแล้วเรือเองบางทีมันทุ่งน้ำมันเยอะแยะไปหมดเลยทำให้เกิดมลภาวะกับสิ่งแวดล้อมได้เช่นเดียวกัน overcap Yes, sir. So one good example, if you look at port, is your VTIS. So all this traffic management systems, etc. Yeah. Next, please. Yeah. So this is the case I picked up of 2017 about Musk, and they had a very big cyber attack. And in one single day, they lost. So this is the challenge. So far, we talk about efficiency, safety, all this. And these are the challenges. Today, nothing is hidden. Somebody can hack into your system. So Musk had this attack in 2017. In one single day, they lost $300 million. Million US dollar, right? Yes, sir. Yes, sir. So you finish, then I will continue. โอเคอันนี้ก็เป็นเคสนะ study ที่ทางกัปตันบูเทเลียยกมาแล้วเคสนี้กลายเป็น Talk of the World นะไม่ใช่ Talk of the Town อย่างเดียวในอุตสาหกรรมพาณิชยนาวีบริษัทเมอร์กเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลก
เรื่องของการขนส่งสินค้าด้านโลจิสติกทางน้ำพาณิชยนาวีนะครับเขามีหลายๆเซกชันด้วยกันที่มาตอบสนองกับลูกค้าอย่างก็เรียกว่าฟูดเลยเต็มรูปแบบเลยนะฮะแต่ทีนี้เขามีปัญหาว่าขนาดบริษัทใหญ่ขนาดนี้ยังโดนแฮ็กและโดนโจมตีด้าน Cyber Security Attack ด้านข้อมูลนะมีแฮกเกอร์เข้ามาทำให้เกิดความเสียหายรู้สึก200 ถึง 300 ล้านเหรียญทีเดียวนะเคสนี้นะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเป็น Alarm Warning ที่โลกอุตสาหกรรมพาณิชย์นาวีและอุตสาหกรรมอื่นควรตระหนัก Yes Cap Yes, sir. So if you see, world 20% of containers are carried by Maersk. So at the time the attack took place, they had 700 ships, and an average ship was carrying about 19,000 containers. So all the ships, the screens went black. Maersk had 70 container terminals. All the container terminals, they didn't know what was going on. So it was a very, very big attack. And they were not prepared. Even if they are prepared, they were never prepared to this level of attack. Okay. So this is actually about operation, right? Stuck up. Or what's about the finance itself? Leaking the money, anything? No, it was mostly operations. I think operations. So they convert damage of operation into finance about 200 and 300 million US dollar. Because right? So many ships at sea didn't know what, because the ships could not sail. Some ships cargo was waiting, the disruption. Okay. Supply chain disruption. Thank you, Captain. เป็น case study ว่าอันนี้คือ attack information คือ cyber security โดนโจมตีในเรื่องของ operation ของเรือนะครับเพราะฉะนั้นเขามีเรืออยู่ประมาณ700ลำตรงเนี้ยก่อให้เกิดการดีเลย์การมีปัญหาการความเสียหายล่าช้าตีมูลค่ามาแล้วประมาณ 2-300 ล้าน US ทีเดียวเคสนี้นะ Yes Cap Yeah. So this is the challenge. Next one, please. Next slide. Yeah. So this is we were already discussed. On, and this was and this is something I want to say. The attack was they had this virus, not Petya. This happened when Maersk was filing the tax returns in Ukraine. They were filing their tax returns, and the virus came from that. And all their servers went down. They had an email on all these computers. So 42,000, I think, computers were damaged. Because they serve in systems, they have an Active Directory. And that was saved because in Lagos, the server was off because of power shutdown. And they could manage to get the data back. Otherwise, small words. Yes, Captain. This what country? When they get returned again, please? What country? In Ukraine, sir. So I will again Ukraine. say, okay. In Ukraine, they were filing the tax returns. Yeah. And so in that time, they're infected by virus. Yes. There was some inside information they had who was doing it. But they injected this virus. And whoever opened that email, they got this virus and damage. So about 42,000 computers. 42,000 computer big นะซึ่งอันนี้กรณีนี้เกิดขึ้นมาจากว่าเนื่องจากว่า Maersk เนี่ยเขามีทั่วโลกนะก็มีออฟฟิศในยูเครนนะไปเหมือนกับมันเรื่องภาษีไปขอคืนภาษีทางอีเมลกับรัฐบาลแล้วอีเมลมันก็ติดไวรัสก็ติดมาทำให้ทั้งระบบมีปัญหาหมดเลยนะครับนั้นก็นำไปสู่ความเสียหายกับคอมพิวเตอร์และระบบปฏิบัติการของ Maersk ทั้งหมดโอเคครับ Yes, sir. Next, please. Yeah. So this is what their CEO said that time. So this is the interview on the World Economic Forum, and he says that we were basically average when it comes to cyber security. This was a wake-up call, not just good, but also to arrive in a situation where cyber security is a competitive advantage. Today, the value is data. So that is the main thing. I'll give you a small example here, sir. When this attack took place, all computers were damaged, and the Maersk boss in UK gave the employee the credit card
just pick up the computers in any store you go, because they needed so many laptops, so and they could manage to get the information because young people working together on WhatsApp group they took them 9 days for this to recover from everything. โอเคอันนี้ก็เป็นผู้บริหารของ MERS แหละว่าครั้งเนี้ยมันถือว่าเป็น wake up call นะที่ลืมไม่ได้นะก็ทำให้ระบบนั้นปั่นป่วนนะการทำงานต่างๆพวกนี้ก็ยากลำบากมากขึ้นว่างั้นนะครับดังนั้นต้องใช้เวลาในการรู้สึก9 วันนะในการที่จะทำให้ระบบกลับมาอะไรอย่างนี้ครับโอเคครับ Yeah, next please. Yeah, and then we now from this 1st January this year, ISM also has introduced risk assessment related to cyber security. So this is under IMO resolution 428. By every shipping company will have to do cyber security risk management, and on the ships they will have to have procedures for cyber security, and we call it cyber hygiene. So that you don't need how to change your password, nobody should put the memory stick to another computer and so on. Okay, good point. ธรรมดาการบริหารเรือนั้นนะครับก็จะมีระบบภายใต้องค์กรทางทะเลระหว่างประเทศเนี่ยเขาจะกำหนดมาเราเรียกว่าระบบ ISM International Safety Management นะซึ่งก็จะมีการจัดการในมิติของคนในมิติของอุปกรณ์ในมิติของ Operation แผนอะไรต่างๆพวกนั้นล่าสุดก็มีข้อกำหนดเพิ่มเติมว่าภายในวันที่1 มกราที่ผ่านมาเนี่ยทุกบริษัทที่วิ่งระหว่างประเทศนั้นนะบริษัทจะต้องทำการประเมินความเสี่ยงว่าบริษัทคุณมีความเสี่ยงด้านของการโจมตีด้าน Cyber Security ยังไงบ้างนะความมั่นคงทางด้านของไซเบอร์เนี่ยนะเป็นอย่างไรบ้างและถ้ามีความเสี่ยงแล้วคุณไปลดความเสี่ยงมันยังไงคุณต้องไปสร้างนโยบาย procedure อะไรไปป้องกันนะไปบริหารจัดการเพื่อให้มั่นใจว่าของคุณนั้นไม่โดนโจมตีหรือมีความเสี่ยงต่ำสุดว่างั้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือองค์กรทางทะเลระหว่างประเทศมีความคิดเห็นว่าด้านของ Cyber Security เป็นภัยคุกคามระดับสูงและนำไปสู่ความปลอดภัยมีปัญหานำไปสู่ pollution ได้เช่นเดียวกัน yes ครับ Yeah, so basically risk-based approach. So that is what they are saying, to do risk assessment. Next please. So this is the book I was talking about, Maritime Informatics. So this is available now, and this talks about all this, how various parts of ship operation can be affected by standard data and managing the information technology. ครับอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำว่านั่นเป็นหนังสือที่น่าสนใจเรื่อง Maritime Informatics นะที่ได้คุยกันเมื่อกี้ว่าผู้บริหารเรือนะกัปตันเรือหรือบริษัทเรือหรือที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมพาณิชย์นาวีควรให้ความสนใจนะครับถ้าเกิดว่ามีเอาไปอ่านข้อมูลข้างในก็จะเกิดประโยชน์มากกับ yes ครับ Yeah, next please. Yeah, so these are the few things they talk about, from fragmented situation awareness to common. That means before everybody is thinking of situation awareness, but differently. Now, like a common risk, everybody, because the data is standard and quality data. So I'll go one by one. Once you finish, then I go to the next point. Okay. อันนี้เป็นสิ่งที่พูดคุยกันในเรื่องของ Maritime Informatics นะว่าคุยกันเรื่องอะไรบ้างหนังสือพูดเล่มนี้เขียนเรื่องอะไรบ้างที่น่าสนใจนะก็บอกว่าอันหนึ่งก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะอยู่แบบในเรื่องของการตระหนักในสถานการณ์ในกระจัดกระจายนะไม่ค่อยให้ความสำคัญนะแต่อันนี้บอกว่าต้องมีการรวบรวมนะให้มันเป็นเหมือนกับเป็นทั่วไปเป็นก้อนเดียวกันของข้อมูลอะไรต่างๆพวกนั้นที่จะต้องมีการตระหนักมากขึ้นว่างั้นนะครับ yes ครับ Yeah, yes sir. So again we say low information quality to high reliable information. The biggest challenge is because we are dealing with algorithms, because the computer, if we are depending on computer, then we need to give good data to the computer, and that standardized data will give you high quality information or results. อันนี้พูดถึงคุณภาพของข้อมูลแล้วครับว่าจากข้อมูลที่มีคุณภาพไม่ดีก่อนหน้านี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าผ
พูดถึง Maritime Informatics แล้วเนี่ยจะต้องมีการจัดการข้อมูลให้มีข้อมูลที่มีคุณภาพนะเชื่อมั่นได้เชื่อถือได้ดีขึ้นนะครับ yes ครับ Yes, and then more predictable operations, more exactly knowing where we are in navigation, cargo operations, maybe weather systems, more predictable rather than having information but not correct information. อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งในเรื่องของจากข้อมูลที่มันไม่ชัดเจนคลุมเครือนะข้อมูลที่มีมากมายเพราะฉะนั้นจะต้องมีการจัดการข้อมูลเหล่านี้นะให้สามารถที่จะเป็นข้อมูลที่เชื่อมั่นได้และ predict ก็คือพยากรณ์ได้ว่าจะไปในทิศทางไหนอย่างไรซึ่งอันนี้มีความจำเป็นมากๆกับทุกอุตสาหกรรมนะไม่ใช่เฉพาะพาณิชยนาวีนะครับเพราะฉะนั้นเอาข้อมูลที่อยู่ที่เหมือนกับคลุมเครือมาจัดการให้เป็นข้อมูลที่มีความน่าเชื่อมั่นมากขึ้นและสามารถที่เอาข้อมูลเหล่านั้นแหละไปสามารถพยากรณ์ได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะถ้าเป็นได้รับข้อมูลแบบนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ yes ครับ yes so basically standard data good quality data and just in time so that information is processed in a timely manner so that we have proper results. Okay, so you mean from the unstructured information exchange to we should go from that information exchange. Yeah, to the proper standard data information. ครับก็คือข้อมูลที่ไม่ได้มีการจัดการนะไม่มีโครงสร้างไร้โครงสร้างไร้การจัดการว่างั้นน่ะให้ไปเป็นข้อมูลที่มีการจัดการและเป็นข้อมูลที่มาตรฐานนะเพื่อจะเอามาแลกเปลี่ยนกันนะครับ yes ครับ Yeah, next please. This on already ครับ Next, yeah, finish. Okay สไลด์ต่อไปเลยครับแอดมิน Yeah, so the main thing I'm looking at standardization, decision making and quality of data. These are the three things we need to look at. Example, if you see weather routing and forecasting, I'm not sure the cause, but in December last year, one ship lost over 1,900 containers south of Aleutian Islands in Pacific. And weather reporting can be very different in different area. If we don't have the proper data, we will not get the accurate result. It can be as much difference like 60%, out, not accurate. 60% less accurate if we don't have correct or standard data. Over to you. อันนี้เรายังพูดถึงในเรื่องของ Maritime Informatics นะคือการเอาข้อมูลด้านของทางด้านพาณิชยนาวีเนี่ยนำมาจัดการให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นว่างั้นนะครับเรามองใน3ส่วนด้วยกันก็คือ1ในเรื่องของมาตรฐานของข้อมูลนะอันที่2ก็คือการเอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในการตัดสินใจในการทำงานแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพของข้อมูลที่ต้องพิจารณานะครับยกตัวอย่างเช่นในปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็ใช้ข้อมูลในเรื่องของการพยากรณ์อากาศมาเซตเส้นทางการเดินเรือนะถ้าเกิดว่าเราอย่างที่กัปตันบอกว่าถ้าเรามีข้อมูลที่ขาดความเชื่อมั่นนะมีโอกาสง่ายๆว่า predict ไปแล้วมีโอกาสผิดพลาดสูงเนี่ยเช่นในเรือคอนเทนเนอร์บางทีเสียหายเป็นแสนเป็นหลายๆพันตู้เป็นหลายๆพันตู้สามารถตกน้ำได้เหมือนกับเคสที่ล่าสุดน่าจะเป็นเรือลำหนึ่งที่วิ่งแล้วก็ดีเวทเข้าญี่ปุ่นนะอันนี้เคสนี้ผมเคยเอามาวิเคราะห์เช่นเดียวกันโอเคครับ Yeah, next please. Yeah, so this is just for port services, whether it is VTIS, tug, vessel reporting, all this has to be digitalized now. So people have to be trained, regulations have to be there, and plus correct data processing needs to be there. And overall protecting this whole. Imagine if VTIS has a problem, how will we manage the traffic in the port? Okay. So that's the challenge. อันนี้การบริการนะพอร์ตเซอร์วิสก็คือบริการจากฝั่งนะบริการจากท่าเรือหรือฝั่งนะซึ่งมันเข้าไปเกี่ยวเนื่องกับการใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการควบคุมจราจรทางน้ำนะในเรื่องของการความช่วยเหลือในการให้ข้อมูลด้านการเดินเรือนะ
การจัดการด้านของจราจรนะแล้วก็ในเรื่องของท่าเรือนะที่จะให้บริการจากท่าเรือก็จะเป็นข้อมูลด้านดิจิตอลหรือใช้ดิจิตอลมาช่วยทั้งนั้นเลยนะครับและยังมีส่วนอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนำร่องนะเรือทักนะในเรื่องของvessel shore reporting ก็คือการรายงานนะจากเรืออะไรต่างๆพวกนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นทางด้านของข้อมูลที่จะใช้ระบบดิจิทัลคือจะมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อดิจิทัลเทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงว่างั้นนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะมาโอเปเรตด้านนี้ต้องมีความรู้ด้านดิจิทัลเทคโนโลยีที่อัปเดตนะในการจัดการข้อมูลแล้วมาใช้ในการบริการจากท่าเรือไปสู่เรือครับ Yeah, next please. Yeah, and then is your the same thing when the ships are coming in the port. If we can predict the port operation, then we can exactly plan how long the ship will wait in anchorage. So if we don't want him to wait in anchorage, we will say, okay, you adjust your speed, make it more sustainable and things like that, so that because of data of digital, we will have correct information, and that is so important. We don't have to have so many ships waiting in the anchorage. They can slow down at sea or save fuel. ในประเด็นที่ในอีกอันหนึ่งในมุมมองของการบริการจากท่าเรือและเกี่ยวเนื่องกับด้านของดิจิทัลเนี่ยก็คือข้อมูลที่มีมาตรฐานและเชื่อมั่นได้เนี่ยนำไปสู่กิจกรรมที่เกิดการประหยัดนะเช่นนะเรือเนี่ยก็จะรู้ล่วงหน้าเลยว่าควรจะวิ่งด้วยสปีดเท่าไหร่เพื่อไม่ต้องมารอนะแล้วเข้าท่าเรือโดยตรงเลยแทนที่จะรีบมาแล้วมาทิ้งสมอนะเสียพลังงานนะเพราะรอบเรือยิ่งสูงก็กินน้ำมันเยอะแล้วบางลำมันก็กินถึง20 ตันต่อวันเพราะฉะนั้นการประหยัดพลังงานก็เกิดขึ้นนะไม่จำเป็นต้องมาทิ้งสมอนะรออยู่ก็มาเสร็จก็เข้าได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้และใช้โลกดิจิตอลในการบริหารการจัดการสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้มันคล่องขึ้นและประหยัดขึ้น yes ครับ Yeah, next please. Then is your container, because especially container trade, when the cargo is on the truck, cargo is on the rail, cargo is on the ship. So having good digitalization will already happening. This is already there. Yeah. But we have to gear up, and we have to be more trained to use this technology, but from a risk-based process. If we do a proper risk assessment and management to have all this information for us, because this is sometimes if you see, sir, sometimes people can hack into your system, take the bill of lading, can take delivery of the container, things like that. ซึ่งประเด็นนี้ก็น่าสนใจนะครับว่าประโยชน์ที่เอาดิจิทัลมาใช้เนี่ยซึ่งปัจจุบันก็ใช้กันอยู่แล้วนะพวกสมาร์ทพอร์ตอะไรต่างๆพวกนั้นคอนเทนเนอร์นี่สามารถแทร็กได้ว่าอยู่ที่ไหนยังไงนะครับมีการบริหารการจัดการได้นะการเข้าคิวของคอนเทนเนอร์เพื่อลงเรือเพราะเรือแต่ละลำนั้นบางทีนะถ้าเป็นเรือแม่เนี่ย10,000 กว่าตู้นะเกือบ2เดี๋ยวนี้20,000 ตู้ละไซส์นะครับเพราะฉะนั้นการบริหารการจัดการหน้าท่าหรืออะไรต่างๆพวกนี้โลกดิจิตอลเนี่ยสามารถใช้ได้แต่ในทางกลับกันถ้าข้อมูลเหล่านี้นะโดนมือดีนะไปปั่นป่วนนะสามารถไปแฮกระบบนะเอาพวกจัดการกับพวก BL เอกสารขนนะเขาเรียกอะไรนะภาษาไทยก็เรียกเอกสารการขนนะเอกสารที่ Bill of Lading นะครับก็สามารถที่จะเอาใบขนเนี่ยใบตราส่งเนี่ยเอาใบตราส่งเนี่ยแหละนะไปปลอมหรือไปอะไรต่างๆเพื่อจะรีลีสสินค้าหรือเอาสินค้ามาก็จะมีปัญหาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีก็มี2ฝ่ายก็ทำให้มันเกิดการพัฒนาอย่างเร็วอีกฝ่ายหนึ่งนะเราจะต้องมาดูในเรื่องความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากระบบและก็บริหารจัดการมัน yes ครับ Yeah, thank you, sir. Next please. So this is again this is repetitive. Yeah, next. Yeah, so we are talking about here more from a container point of view, like Cyprus being the hub in Europe in some parts. So how to track the containers, how to see which port, which ship is coming, and doing a better port management with the supply chain. So very, very important, especially for container trade, I would say, compared to bulk trade. So what's about the other cargo, bulk carrier and general cargo? So bulk carrier more from
we can down like a turnaround time. I told you earlier, if they can predict how much time the ship will take to load and discharge, then they can plan the port berthing and anchorage waiting time they can reduce. Okay, for the chartering time and have Yes, to yes, reduce a delay in the port. Yeah, I think similar. อันนี้ก็ yes, yes. กัปตันอันนี้คุยกันแล้วเรื่องนี้ว่าใช้เทคโนโลยีในการ track หรือว่ามาดูว่าคอนเทนเนอร์อยู่ไหนเรือคอนเทนเนอร์ด้วยไม่ใช่ตู้คอนเทนเนอร์อย่างเดียวการบริหารการจัดการพอร์ตก็มาช่วยได้แล้วผมก็ถามแกไปว่าแล้วไอ้พวกเรือไม่ใช่เรือคอนเทนเนอร์ล่ะไอ้พวกเรือสินค้าเทกองเรือสินค้าทั่วไปน่ะแกก็บอกว่ามาใช้บริหารจัดการได้เช่นเดียวกันในการที่จะไปลดเวลาที่สูญเสียไปในเที่ยวเรือต่างๆทำให้การเข้าท่านั้นเร็วขึ้นนะทำสินค้าเร็วขึ้นแล้วก็สามารถที่จะเขาเรียกพยากรณ์ได้ว่าจะเสร็จภายในกี่วันอะไรยังไงให้แม่นขึ้นเพื่อจะเช่าเรือในเทอมต่อไปอะไรต่างๆพวกนั้นแล้วก็เป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายครับเพื่อลดความสูญเสียในระบบมันลงมา yes Cap Yeah, next please. So the conclusion is that maritime sectors become more connected, more data streams will surface. They will create more opportunity, empowered decision making. Because when you will have all the information, then even for yourself as a top management or CEO or president, the data will guide and better decisions can be made. And that is the main thing we are looking at. But our challenge still remain is training, regulations. You are seeing so much high cyber crime now. And the third is awareness, cyber awareness. That's all. Thank you. Okay thank you Captain ก็บอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยเรากำลังพูดถึงในเรื่องของการโดน disrupt ไหมจะโดนไหมอะไรเงี้ยนะซึ่งจริงๆแล้วก็มีการเข้ามาเปลี่ยนแปลงในกระบวนการบริหารจัดการด้านพาณิชย์นาวีนะทำให้ process นี่มีการเปลี่ยนแปลงนะแต่เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะไม่ใช่ว่ากลายเป็นว่าไอ้เรือมันจะหายไปไม่ใช่นะก็คือทำให้เพิ่มประสิทธิภาพนะทำให้ไอ้โลกด้านพาณิชย์นาวีนั้นมันมีการเชื่อมต่อกันมากขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะไปเพิ่มโอกาสนะการตัดสินใจอะไรต่างๆก็ทำให้มีการไปสนับสนุนการตัดสินใจให้ถูกต้องมากขึ้นว่างั้นเนี่ยก็ผู้บริหารก็จะเกิดประโยชน์กับผู้บริหารมากๆไปลดความสูญเสียในระบบนะมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆก็คือดิจิตอลมาเป็นคุณมากๆกับพาณิชย์นาวีแต่มันมีอยู่ประเด็นเนี่ยผมจะถามกัปตันในเรื่องของมุมมองของไอ้เรือนะที่จะไม่ใช้คนเลยนะมันจะเกิดขึ้นอย่างไรเร็วมากน้อยแค่ไหนอย่างไรอันนี้เดี๋ยวผมมีคำถามนะครับ Yes Cap I have one question regarding about autonomous ship Cap in your idea this autonomous ship for the what you call it international voyage cross the ocean in your idea you will when will happen Very good. Like somebody said, what will happen after COVID, nobody knows. I think the process is on. There are ships now doing 100 containers between Scandinavian countries. But when I think these are very big ships, like 22,000 containers, just to leave it fully autonomous, I think not in my lifetime. Good news, Captain, because your life will be long. Because okay. I think, sir, that there will always be automation, but it will have the human intervention, because especially on big ships like this. Yeah, I agree with your idea about that. In several factors, one is sometimes about safety concern. And sometimes if the very high technology, that means the cost of the chip also very high, maybe not competitive compared with the conventional one, So this is several angle. And also the chip average, about 25 years using for the chip, but we cannot change suddenly. Not like other industry, because the switching cost for maritime industry is very high. So I think I agree on that. I'll just add one point. The IMO is doing one scoping exercise
to see how will Solas, Marpol, STCW, if autonomous, So before they make fully autonomous, they need to have regulation in place. And that can take much longer than we can imagine. Yeah. What progress so far, Captain? So far, they are doing a gap analysis. Just starting. That means just starting. Yeah. โอเคผมก็ถามแกว่าไอ้คำถามที่ผมอยากถามว่าและไอ้เรือที่มันไม่มีไอ้นักเดินเรือนี่ก็กังวลว่าออโตโนมัสชิปหรือเรือที่วิ่งโดยไม่มีคนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะซึ่งปัจจุบันนี้ไอ้เรือชายฝั่งเล็กๆเขาก็ทดลองกันในประเทศนะเรือเล็กๆชายฝั่งที่วิ่งไม่ไกลมากนะกัปตันบอกว่าด้วยความคิดของแกและด้วยประสบการณ์คงไม่เห็นในอายุแกหรอกผมว่าดีมากเลยเพราะอายุแกจะต้องไปยาวว่างั้นเลยเพราะฉะนั้นคนเรือไม่ต้องไปกังวลด้วยหลายๆประเด็นด้วยกันนะประเด็นอันนึงก็คือที่อันนี้ผมไปแชร์กับแกว่าเรื่อง switching cost เนี่ยสูงมากเช่นเราจะเอาเรือปัจจุบันที่บรรทุกคอนเทนเนอร์2,000 กว่าตัน2,000 กว่า 20,000 กว่าตู้นะ 22,000 ตู้บิ๊กแล้วเนี่ยให้วิ่งออโต้เนี่ยนะเราต้องมีเทคโนโลยีที่สูงมากและเผลอๆนะเรือลำนั้นอาจจะมีราคาแพงต้นทุนสูงกว่าการใช้เรือปกติและใช้คน20 คนขึ้นไปโอเปเรตนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นประเด็นเช่นเดียวกันและที่สำคัญที่สุดคือกฎระเบียบตามไม่ทันตอนนี้ IMO เองก็มานั่งคิดอยู่ว่าถ้าเรือไม่มีคนนะในเรื่องของการจัดการด้านความปลอดภัยด้านสิ่งแวดล้อมด้าน security อะไรต่างๆจะจัดการมันยังไงตอนนี้ยังนั่งรวบโต๊ะเริ่มคิดกันนะถึงจะคิดได้แล้วก็ตามมันคุ้มไหมที่จะเอาเรือระดับนั้นเนี่ยมาติดเทคโนโลยีสูงๆเนี่ยบางทีค่าเรือเนี่ยไป 2-3 เท่าบางทีพอในเรื่องของอีโคโนมิกหรือเรื่องเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ยไม่คุ้มค่านะความเป็นไปได้อาจจะน้อยแต่คิดรู้ได้เช่นเดียวกันแต่เรือชายฝั่งอาจจะเป็นไปได้นะเรือทักเรืออยู่ในท่าเรือนะการจัดการอันนี้ความเสี่ยงไม่สูงมากนักอาจจะเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรือข้ามมหาสมุทรแล้วผมเห็นด้วยกับกัปตันอย่างยิ่งว่าไม่ใช่กัปตันยังบุทเลียอย่างเดียวนะชีวิตผมจะเห็นหรือเปล่าเรือข้ามมหาสมุทรโดยไม่มีคนเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้นะเพราะว่าไม่งั้นนะพอมันเกิดเหตุขึ้นมาไฟไหม้ทำไงจะต้องเอาหน่วยเคลื่อนที่เร็วไปตกลงกลายเป็นทุนต้องไปลงทุนแบ็กอัพมันไม่ใช่เรื่องการทำธุรกิจแล้วงานนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรือรบเรือทหารนั้นอีกเรื่องนึงแต่ด้านธุรกิจนั้นต้นทุนสำคัญที่สุดนะครับ yes Cap so thank you very much Captain for today let me see what question from the audience โอเคสวัสดีครับคุณ2คุณบงกฎทิพย์นะครับคุณนัชชาคุณเกตคุณทิติกรนะครับแซมโอเคแซม great knowledge and information Captain sir I'm content for the episode most needs cyber security agree Sam บงกฎทิพย์ absolutely Sam โอเคgood evening everyone so I will start this one others Jonel also watching the others say okay, the one audience say he's not good in English he not good in English how to do that I think so again practice, digital can help digital can help you now you can learn on website digital can help you about that like I was going to say like when I'm doing this morning English class in BBC they have a 6 minutes podcast on vocabulary only 6 minutes on grammar so there are a lot of tools you have a young son he has all the information on his hand so it's the same thing for us โอเคเอาตอบคนที่ว่าไม่เคยมีชื่อเป็นของตัวเองนะท่านนี้นะบอกว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษควรทำยังไงนะเรากำลังพูดถึงในโลกดิจิทัลกันอยู่ก็โลกดิจิทัลช่วยได้นะลองเสิร์ชดูนะจะมีโปรแกรมหรือจะมีซอฟต์แวร์ที่มาช่วยพัฒนาภาษาอังกฤษเราเยอะแยะไปหมดเลยปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะมีครูออนไลน์เยอะแยะเช่นเดียวกันมีทั้งจ่ายตังค์และแบบฟรีนะมีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นลองดูดิจิทัลสามารถช่วยท่านได้เช่นเดียวกัน I think one question from Sam I have question on cyber security my question is how we can digitalize the world shipping industry in soft media as soon as possible
as we are using our most job detail and information as printed media. Captain. So I think it is a process. It is for us to decide when we are ready. You know, your banking nowadays. Nobody goes to the bank. The same thing. We can put everything digital, but it has to be balanced with your income and resources. It's you can do anything, but you have to see how to balance with your budgets and how to do things that way. But yes, I think the way forward is digital. We cannot escape that, and I think many companies are going with electron. It is not for us, sir. It is your customer, because if your customer is not digital friendly, then we will need Sam and other people to support the paperwork hard copies. Okay. So one question from Natsha. Now she is studying in maritime business. In next 4 years, will have job for her or not? I think the job will be always there. Like we will have to keep adjusting. Very good question, actually. I want the students, and this is where I would say to Sam and others, there is a skill report which is published, OECD, the European other developed countries. They say, sir, that 25% of our job skills will be reskilled. You need to reskill by 2025. So if this young girl or boy, whoever is there, wants a job, they have to constantly upgrade themselves. Like I have my young my mother-in-law is 86 years old. She has reskilled to order everything on Amazon now. Every day I receive packages. Okay. So I'll give you another example. I don't know in Thailand, but in India, there are no more menu cards on the restaurant. It's only that digital. What you call, sir? Yeah. You can in Thailand, scan. so now it's increasing significantly about that. Yeah. Yes. So and also the people don't like to go to restaurants sometimes now. They order the cab, or the Swiggy. the courier. Yes. So I think it's a very good question, and I think it is a thought we have to think within us as managers of education, that how we skill and make them skilled for the future. Okay. That's good. what I would say. Good. Thank you, Captain. คุณนัชชานะทางกัปตันบุตรนัชชาตอบว่าหนูกำลังศึกษาสาขาขนส่งทางทะเลหรือ Maritime Logistics หรือ Maritime Transport นี่แหละอีก4 ปีจะมีงานรองรับไหมนะกัปตันบอกว่านะมีแน่นอนแต่ต้องมีการปรับปรุงเรื่องทักษะนะเขาบอกว่าอีก4 ปีเนี่ย25% ของทักษะที่เรามีอยู่จะต้องมีการ reskill upskill นะ reskill ก็คือต้องมีการฝึกกันนะ 25% ใช้ไม่ได้ละต้องมีการปรับตัวเพราะฉะนั้นการไปทำงานด้านอุตสาหกรรมพาณิชย์นาวีเช่นเดียวกันนะต้องเกาะติดเทคโนโลยีใหม่ๆสถานศึกษาจะต้องเอาเทคโนโลยีมาให้นักเรียนนะอัปเดตมากที่สุดและต้องผลิตคนในสถานศึกษาความท้าทายคือหลักสูตรเนี่ยมันเป็นหลักสูตรตามหลังเทคโนโลยีซึ่งแผนสถานศึกษาต้องปรับแล้วต้องเพิ่มเติมจะเอาหลักสูตรกลางๆของรัฐบาลมาใช้เลยเนี่ยมันตามหลังเพราะฉะนั้นจะต้องมีการปรับและคล่องตัวอันนี้ของสถานศึกษาเอกชนค่อนข้างทำได้ง่ายนะครับรัฐบาลก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันแต่อาจจะติดขัดในเรื่องของกระบวนการนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็สามารถรีสกิลอัพสกิลนะเพื่อให้ทันนั้นไม่ตกงานเพราะยังไงจะต้องมีงานด้านนี้อยู่แล้วครับโอเค the one is according to time we have to make our skill update oh yes this is like not a question yeah agree on that okay any question audience ถามภาษาไทยได้นะครับเดี๋ยวผมแปลให้ครับมีไหมครับเอาละ so if not Captain I have one question to the audience I have some gift umbrella Amcon umbrella so my question for today
คำถามของผมนะคำถามของผมเกี่ยวกับเนี่ยที่คุยกับทางกัปตันนี่แหละนะ Maritime Informatics คืออะไรตอบภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้ so my question is what is Maritime Informatics what is the definition of Maritime Informatics you can answer in Thai and English นะใครตอบก่อนมีรางวัลเดียวนะครับใครตอบก่อนแอดมินช่วยดูด้วยนะครับก็สามารถที่จะส่งรางวัลไปให้นะครับ Thank you very much Captain for today look forward to talk to you in the future and we look forward to invite in other person competent person to share the idea as well because Maritime industry international so we cannot talk just only in Thailand so we have to talk to the world thank you very much Captain for today I have just one point every week in English class we have a theme so last week we just finished a role of technology and one of the cadets I can see done very well in English so whenever we have chance we can make his presentation to all the cadets good very good thank you for your contribution to cadet I saw that every morning 7 o'clock your time is just only 5+. That's the thank very you small very much thing. For your contribution so much. to the Maritime Society, Captain. Thank you, sir. Good night. Thank you. สวัสดีครับ Good night, sir. Thank you, sir. Thank you. Bye. Yeah. Bye. Bye.